เลิกซื้อเครื่องรับคมทีละตัวซะ เครื่องเดียวรับได้ทั้ง N มิลบอลโนสดอกสว่านจบในตัวเดียว มองไปรอบโรงงานคุณเดี๋ยวนี้เครื่องรับคมกี่ตัวที่ยึดพื้นที่แล้วไม่คุ้มค่าสักบาทพอทีกับการซื้อเครื่องแยกดอกกัดแบบไหนก็ต้องมีเครื่องเฉพาะลงทุนซ้ำซากเปลืองพื้นที่ต้องง้อช่างมืออาชีพทุกครั้งหยุดเสียเงินแบบนี้ได้แล้วจำไว้ ZDX20 รุ่น SHAWN Automatic Grinding เครื่องเดียวรับได้ครบ N มิลบอลโนสบลูโนสดอกสว่านแชมเฟอร์สปอตดรดอกข้าวโพดตั้งแต่ D4 ถึง D20 ครบจบในเครื่องเดียวเมนูภาษาไทยทั้งเครื่องไม่ต้องเป็นมืออาชีพก็ทำได้ทันทีจำให้ขึ้นใจโรงงานที่ฉลาดไม่ใช่โรงงานที่มีเครื่องเยอะที่สุดแต่คือโรงงานที่ใช้เครื่องเดียวคุ้มที่สุดรับประกัน 1 ปีเต็มทักแชทเดี๋ยวนี้ขอใบเสนอราคาฟรีก่อนใครในคอมเมนต์นี้